기도하겠습니다. ครับเราจะได้ถามด้วยกันนะครับ 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 아버지 하나님, 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระคุณและความรักผู้ทรงบริสุทธิ์และเมตตาขอบคุณพระเจ้า 하나님을 모르고 죄악 가운데 살아가던 저희들을 십자가의 보혈로 구원하여 주시고 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜를 감사드립니다. เราขอบคุณพระคุณและความรักของพระเจ้าบนไม้กางเขนที่เรานั้นเป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นลูกของพระเจ้าจากชีวิตของเรานั้นที่จมอยู่ในความบาปและจะต้องตกนรก 주님의 피로 거듭난 형제 자매님들 오늘 말씀 가운데 함께 모일 수 있도록 도와주셔서 또한 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงพี่น้องทั้งหลายที่บังเกิดใหม่วันนี้ได้มีโอกาสสามัคคีธรรมด้วยกันในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน 말씀을 듣는 가운데 피곤치 않도록 그 심령에 새 힘을 주시옵소서. ขอพระเจ้าที่จะทรงประทานกำลังใหม่ที่จะไม่มีความเหนื่อยล้าในการฟังพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 통해서 우리의 마음을 위로해 주시고 또 치료해 주시고 갈 길을 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือเราที่เรานั้นจะขอพระเจ้าที่จะทรงรักษาจิตใจของเราและทรงนำและหนุนใจเราด้วย 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราที่หาในนามองค์พระเยซูคริสต์ที่รักเรา 아멘. อาเมน 함께 성경 찾겠습니다. ครับและเราจะเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ 성경 빌립보서 2장 11절 말씀입니다. ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อ11ครับ 빌립보서 2장 11절 말씀입니다. ฟิลิปปีบทที่2ข้อ11ครับ 네, 우리 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. ครับถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะครับ 모든 และ 입으로 เพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับ 예수를 ว่า 주라 พระเย 시인하여 ซูคริสต์ทรงเป็น 하나님 องค์พระ 아버지께 ผู้เป็นเจ้า 영광을 돌리게 เป็นการถ 하셨는 วายเกียรติพระเจ้าพระบิดา 우리는 전부터 교회와 또 교제에 대해서 함께 배웠습니다. ครับในช่วงตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนด้วยกันเลยนะครับในหัวข้อคริสตจักรและการสามัคคีธรรมนะครับ 우리가 함께 배웠던 교제는 바로 예수님의 명령이었습니다. และที่เราได้เรียนและศึกษาไปด้วยกันนะครับในหัวข้อการสามัคคีธรรมก็คือเป็นคำสั่งหรือบัญญัติของพระเยซูที่ได้สั่งกับเรานะครับ 그리고 이 교제는 우리의 신앙을 아주 경고케 해줍니다. และการสามัคคีธรรมนี้นะครับก็ทำให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็จะฝึกฝนความเชื่อของเรานะครับ 또 우리가 교제를 통해서 신앙의 열매들을 맺을 수 있게 되죠. และผ่านการสามัคคีธรรมนะครับความเชื่อของเราก็จะเกิดผลได้นะครับ 그리고 하나님이 우리에게 주시고자 하는 은혜를 바로 교제를 통해서 받게 됩니다. และเราก็จะได้พระคุณของพระเจ้าที่จะให้กับเรานะครับโดยผ่านทางการสามัคคีธรรมนะครับ 그러므로 교제는 주님의 명령이며 신앙을 경고케 하며 열매를 맺게 하며 또 하나님의 은혜를 받는 통로가 됩니다. และเช่นเดียวกันนะครับการสามัคคีธรรมนั้นคือช่องทางที่เรานั้นจะได้รับพระคุณของพระเจ้านะครับและที่เรานั้นจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ 바로 이 교제는 무엇입니까? 이 교제는 바로 하나님과의 사귐이며 형제 자매들과의 사귐입니다. และการสามัคคีธรรมนี้ก็คือการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือการคบหากับพี่น้องหรือการสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องนะครับ 요한 1서 1장 3절 말씀을 또한 같이 읽겠습니다. ครับและเราจะอ่านด้วยกันอีกนะครับในพระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อ3ครับ 우리가 보고 들은 바를 สิ่งที่เรา 너희에게도 ได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ประ 너희로 กาศให้พวก 우리와 ท่านรู้ด้วยเพื่อ 하려 ท่านจะได้ 함이 มีสามัคคีธรรม 우리의 กับเราและ 사귐은 เราก็ 아버지와 มีสามัคคี 그 ธรรมกับ 아들 พระบิดา 예수 และ 그리스도와 함께 พระเยซู 함이니 คริสต์พระบุตรของพระเจ้า 우리가 보고 들은 바를 너희에게도 전함은 우리가 보고 들은 바 바로 예수님에 관한 소식이죠. 이 복음을 전하는 이유가 무엇이냐? 바로 우리가 사귀기 위해서다라고 말씀하십니다. และในพระคัมภีร์ในข้อนี้ก็กำลังพูดอยู่นะครับว่าสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วยนั่นคือเป็นสิ่งที่พระเยซูนั้นกำลังตรัสกับเราอยู่นะครับเพื่อที่เรานั้นจะมีสามัคคีธรรมกับพระเยซูนะครับหรือว่าจะมีความสัมพันธ์กับพระเยซูนะครับ 그냥 우리 사람들끼리의 사귐이 아니죠. 바로 하나님과 또 예수 그리스도와 함께한 사귐인 것입니다. นั่นไม่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นนะครับแต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าและพระเยซูคริสต์นะครับ
그러니까 하나님께서 우리를 구원하신 목적, 그 목적은 바로 하나님과 사귀는 것, 하나님을 사랑하는 것, 또 형제 자매님들과의 함께 사귀는 것, 그 사귐을 위해서 우리를 구원하셨다 하는 것을 알 수 있습니다. และเราสามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าเหตุผลที่พระเจ้าให้ความรอดกับเราหรือชีวิตนิรันดร์กับเราเนี่ยเพราะที่เรานั้นจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและมีความสัมพันธ์กับพี่น้องนะครับ 자, 따라합니다. พูดตามนะครับ 교제는 구원의 목적. 교제는 구원의 목적. การสามัคคีธรรมคือเป้าหมายของความรอด 바로 그래서 우리가 교제하는 것, 함께 모이는 것은 너무너무 중요한 것이죠. ดังนั้นนะครับในการสามัคคีธรรมของเราที่เรานั้นจะมารวมตัวด้วยกันและสามัคคีธรรมด้วยกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ 우리가 바로 구원받은 것은요, 하나님을 사랑하고 사귀고 또 형제 자매들을 사귀기 위해서, 사랑하기 위해서 하나님이 우리를 구원하셨습니다. และพระเจ้าได้ให้ความรอดกับเราและชีวิตนิรันดร์กับเราเนี่ยเพื่อที่เรานั้นจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและความรักกับพระเจ้านะครับและกับพี่น้องด้วย 그래서 하나님께서는요, 이 주님이 오실 때가 가까이 올수록 더 모이기를 힘쓰라라고 말씀하시는 겁니다. และพระเยซูก็ได้พูดไว้ในพระคัมภีร์ก็ได้พูดไว้นะครับว่าเพื่อที่เราจะให้เราติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับให้เรานั้นประชุมกันหรือว่าสามัคคีธรรมหรือนมัสการด้วยกันนะครับ 히브리서 10장 25절 말씀입니다. และในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อ25ครับ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะครับ 모이기를 야, 해하는 야, 어떤 사람들의 야, 습관과 야, 같이 하지 말고 오직 ให้มาก 권하여 ขึ้น 그날이 พวกท่าน 가까움을 ก็ 볼수록 รู้ว่า 더욱 วันนั้นใกล้ 그리하자. เข้ามาแล้ว 바로 우리는 주님이 가까이 오실 때가 가까울수록 더욱더 함께 모이기를 힘써야 됩니다. และยิ่งวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาแล้วนะครับยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับเรานั้นก็จะต้องประชุมกันหรือว่าสามัคคีธรรมด้วยกันอยู่เสมอนะครับ 우리는 이렇게요. 하나님이 모이기를 힘쓰라 하신 이 교제에 참석하면은요. 이 간증을 듣기도 하고 또 간증해 주세요라는 이 간증 부탁을 받기도 합니다. และเมื่อมีการประชุมกันหรือว่ามีการสามัคคีธรรมด้วยกันนะครับบางครั้งเราก็จะได้ยินพี่น้องนะครับได้ฟังนะครับพี่น้องในท่านอื่นเป็นพยานและเราก็จะได้รับการขอให้เป็นพยานด้วยนะครับ 여러분, 이 간증을 들어보거나 간증해 보신 적 있으세요? ทุกคนเคยฟังคำพยานหรือว่าเคยเป็นพยานไหมครับ 있으세요? มีไหมครับเคยไหมค 다들 รับ 이렇게 끄떡끄떡 해주시네요. ครับทุกคนก็พยักหน้าให้นะครับ ขอบ 감사합니다. คุณครับ 근데 이 간증이 무엇일까요? แล้วคำพยานหรือว่าการเป็นพยานคืออะไรล่ะครับ 그냥 사람들 앞에서 말하는 게 간증일까요? การที่พูดต่อหน้าผู้คนนั้นเป็นคำพยานเสมอไปเลยครับ 오늘 우리 말씀에 앞서서 우리 찬양할 때 사회자가 말했죠? และวันนี้นะครับก่อนที่จะมีการเทศนาพระวจนะของพระเจ้านะครับผู้ที่ออกมาร้องเพลงสรรเสริญก็ได้พูดใช่ไหมครับ 그것은 말했지만 우리는 그것을 간증이라고 하지는 않습니다. แต่แม้ว่าได้ออกมาพูดหรือว่าประกาศก็ตามนะครับแต่ว่าไม่เรียกสิ่งนั้นว่าการเป็นคำพยานนะครับ 이 간증은 그냥 말하는 것을 간증이라고 하지 않습니다. และคำพยานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพูดคำพูดทุกคำนั้นไม่ได้นับหรือหมายความว่าจะเป็นคำพยานเสมอไปนะครับ 그럼 무엇이 간증일까요? แล้วคำพยานคืออะไรล่ะครับ 이 간증이라는 말은 바로 증언을 말하는 거죠. และพยานนั่นคือหมายถึงว่าคือหมายความว่ามีคำว่าคำพยานอยู่ด้วยนะครับ 바로 이 간증은 증언, 바로 증거하는 일이라는 것을 알 수가 있습니다. และเราสามารถที่จะรู้ได้นะว่าพยานก็คือหนึ่งในนั้นก็คือคำพยานที่จะเป็นพยานให้กับสิ่งนั้นนะครับ 여러분, 증거하려면, 증언을 하려면 본 것이 있어야 되고, 들은 것이 있어야 되고, 경험한 것이 있어야 됩니다. และถ้าเกิดว่าจะเป็นพยานหรือคำพยานนะก็จะต้องมีสิ่งที่ได้เห็นและได้ยินและได้มีประสบการณ์ในนั้นด้วยนะครับ 이 간증은 본 것이 있고 들은 것이 있어야 되는데, 경험한 것이 있어야 되는데, 무엇을 보고 듣고 경험했어야 될까요? ในคำพยานนั้นนะครับจะต้องมีการได้ยินการเห็นนะครับแล้วก็การมีประสบการณ์ในนั้นนะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นมันคืออะไรครับ 바로 간증은 하나님을 증거하는 것을 말합니다. คำพยานนั้นเล็งการเป็นพยานถึงพระเจ้านะครับ
자, 따라합니다. พูดตามนะครับ 간증은 하나님을 증거하는 것. พยานคือการเป็นพยานถึงพระเจ้า 우리가 좀 전에 읽은 말씀인데요. เป็นข้อพระคัมภีร์พระเจ้าของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ 우리 빌립보서 2장 11절 보기 전에 요한일서 1장 3절을 위에 오렌지색만 같이 읽어보도록 하겠습니다. ครับและเราจะได้กันใน1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 3 ด้วยกันครับในตัวอักษรสีเหลืองนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินนั้น 너희에게도 ด้วยเพื่อ 너희로 ท่านจะ 우리가 ได้มีสามัคคี 사귐하려 ธรรมกับ 함이니 เรา 보고 들은 것을 너희에게도 전하는 것. 이게 뭐예요? 파얀 증거하는 것입니다. สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วย นั่นคืออะไรครับคือคำพยานครับ 이 우리가 보고 들은 것이 뭐예요? 바로 예수님이 주시라는 것, 그리스도가 주라는 것을 증언하는 것입니다. และสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้นก็คือการที่ว่าพระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ 그러므로 간증은 바로 하나님을 증거하는 것, 예수 그리스도를 증거하는 것, 그것이 바로 간증이 되는 거예요. และเมื่อคำพยานก็คือจะเป็นพยานได้ก็ต่อเมื่อสิ่งที่เป็นพยานให้กับพระเจ้าหรือพระเยซูนะครับนั่นสิ่งนั้นคือเรียกว่าเป็นพยานนะครับ 내 삶에 나타난 내 삶 속에 만난 예수 그리스도, 내 삶 속에 만난 바로 하나님 프라짜오를 증거하는 일, 증언하는 일, 그것이 바로 간증입니다. การเป็นพยานก็คือการที่เราเป็นพยานหรือพูดถึงนะครับเรื่องของพระเยซูในชีวิตของฉันและของพระเจ้าในชีวิตของฉันหรือสิ่งที่พระเจ้าได้สำแดงในชีวิตของฉันนะครับ 여러분, 간증이 바로 예수님을 증거하고 하나님을 증거한다면 이 간증의 주인공은 누구일까요? ครับถ้าคำพยานนั้นเป็นพยานถึงพระเจ้าและพระเยซูนะครับและจุดศูนย์กลางหรือตัวเอกในคำพยานนี้คือจะต้องเป็นใครครับ 간증의 주인공은 누구예요? และตัวเอกหรือว่าจุดศูนย์กลางในการพยานนี้ต้องเป็นใครครับ 자, 프라짜오. พระเจ้านะครับ 프라짜오. 바로 이 간증의 주인공은 하나님이시며 또한 예수 그리스도이십니다. จุดศูนย์กลางหรือตัวเอกของคำพยานนั้นก็จะเป็นพระเยซูคริสต์หรือว่าพระเจ้านะครับ 그러니까 간증할 때 자기가 주인공이 돼서는 안 되겠죠. ดังนั้นเมื่อเป็นคำพยานนะครับก็จะทำให้ตัวเองก็จะให้ตัวเองเป็นตัวเอกหรือเป็นจุดศูนย์กลางในคำพยานนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ 우리 삶 속에 만난 하나님, 예수님, 바로 그분이 주인공이 되시는 겁니다. และพระเยซูหรือพระเจ้าที่เราพบในชีวิตของเรานะครับก็จะเป็นตัวเอกหรือเป็นจุดศูนย์กลางในคำพยานนั้นครับ 자신이 만난 하나님, 자신이 만난 예수님을 바로 사람들 앞에서 증언하는 일, 그것을 간증이라고 할 수 있죠. และสามารถที่จะเรียกสิ่งนี้ได้ว่าเป็นคำพยานนะครับคือสิ่งที่จะพูดในเรื่องของการที่ชีวิตของตัวเองกับตัวเองนะครับได้รู้จักพระเจ้าหรือว่าพระเยซูนะครับ 그래서요, 우리는 간증을 바로 이 하나님을 증거하는 일이다 하는 것을 우리는 배웠습니다. และเราได้เรียนไปแล้วนะครับว่าคำพยานนั้นคือการเป็นคือสิ่งที่เป็นพยานให้กับพระเจ้านะครับ 그래서 간증 중에 좋지 않은 간증들이 있어요. และในคำพยานเหล่านี้ก็มีคำพยานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ 첫 번째는 자기 자신을 증거하는 간증입니다. สิ่งแรกนะข้อแรกคือการเป็นพยานถึงตัวเองนะครับ 내가 얼마나 많이 노력했는지 모른다. ไม่รู้ว่าฉันพยายามไปมากขนาดไหนแล้ว 내 믿음이 얼마나 큰지 모른다. ไม่รู้ว่าความเชื่อของฉันนั้นยิ่งใหญ่มากขนาดไหน 자기의 영광을 구하고 자기를 과시하는 그런 간증은 이 좋은 간증이 아닙니다. และคำพยานที่แสวงหาเกียรติให้กับตัวเองนะนั่นไม่ใช่เป็นคำพยานที่ดีนะครับ 이 고린도전서 13장에도 사랑은 자랑하지 아니하며라고 말씀하셨습니다. และในพระธรรม1 โครินธ์บทที่13ข้อ4เนี่ยก็ได้พูดว่าความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยองครับ 그러니까 이 첫 번째 좋지 않은 간증은 자기를 자랑하고 자기를 높이고 자기의 영광을 구하는 간증, 이것은 좋은 간증이 될 수가 없습니다.
และการพยานแรกที่ไม่สามารถที่จะเป็นพยานที่ดีได้ก็คือการพยานที่ยกตัวเองขึ้นให้สูงนะเพื่อตัวเองจะได้รับเกียรติและการชื่นชมนะครับ 주인공이 하나님이시기 때문이죠. เพราะว่าจุดศูนย์กลางของตัวเองนั้นคือเป็นพระเจ้าครับ 두 번째는요, 이 하나님과 관계없는 간증입니다. และข้อที่สองก็คือการเป็นคำพยานที่ไม่มีความเกี่ยวข้องหรือความสัมพันธ์อะไรกับพระเจ้านะครับ 이 간증은 내 삶 속에 나타난 하나님에 대한 증언을 하는 것인데, 하나님과 상관없는 간증을 하는 것, 이거 좋지 않은 간증이죠. การเป็นพยานถึงพระเจ้านั่นคือการเป็นพยานเกี่ยวกับการที่เรารู้จักพระเจ้าผ่านทางชีวิตส่วนตัวของเรา หรือการที่พระเจ้าได้สำแดงในชีวิตของเราเนี่ยครับเมื่อพูดคำพยานที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าหรือไม่ใช่เรื่องในพระเจ้าเนี่ยก็เป็นคำพยานที่ไม่ค่อยดีนะครับ 내가 어렸을 때 얼마나 고생을 했는지, 내가 돈을 얼마나 많이 벌었었는지, 내가 얼마나 좋은 집에 살았었는지, 이런 이야기들은 다 하나님과 상관없는 이야기들이죠. อย่างยกตัวอย่างเช่นฉันลำบากมากขนาดไหนตอนเด็กฉันมีเงินเยอะมากฉันหาเงินได้เยอะมากขนาดไหนและฉันมีบ้านหลังที่สวยและใหญ่มากขนาดไหนนั่นไม่ใช่เป็นคำพยานที่ดีนะครับ 이것은 간증이 아니라 그냥 나의 이야기일 뿐입니다. นี่ไม่ใช่คำพยานนะแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับฉันเพียงเท่านั้นนะครับ 그리고 세 번째는 하나님을 경험하지 않은 간증입니다. และคำพยานที่สามนะครับก็คือการที่ไม่มีประสบการณ์ในพระเจ้านะครับ 그리고 또한 이것은 바로 다른 말로 말과 행동이 다른 간증이다라고 말할 수 있어요. และสามารถที่จะพูดในข้อนี้ได้นะครับว่าคำพยานคำพูดกับการกระทำนั้นต่างกันนะครับหรือไม่เหมือนกัน 이 하나님을 경험한 적이 없기 때문에 다른 사람이 간증을 이렇게 했더라, 다른 사람의 간증, 다른 사람의 경험을 옮기는 것, 이것은 내가 목격한 게 아니잖아요. 간증은 내가 본 것, 내가 들은 것을, 내가 경험한 것을 이야기하는 것입니다. การเป็นพยานจริงๆก็คือการที่เราจะพูดในสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินมานะครับและได้มีประสบการณ์ในนั้นนะครับไม่ใช่เอาคำพยานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ไปพูดเป็นคำพยานนะครับ 그래서요, 이 간증을 할 때 그냥 내가 공부하다가 아는 것, 이런 것은 간증의 한 부분일 순 있지만 내가 그것을 경험하지 않았다면 완성된 간증이라고 할 수는 없습니다. ในบางทีนะครับคำพยานนั้นก็มาอาจจะมาจากการที่เรานั้นได้ศึกษาเราได้แค่คนก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเมื่อเราไม่ได้ศึกษาเราไม่มีประสบการณ์ในนั้นแล้วเรามาเป็นพยานเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ว่านั่นไม่ใช่คำพยานที่สมบูรณ์แบบนะครับ 이 말씀을 듣다가 교제가 중요한 거구나, 이 교제가 하나님의 명령이구나, 깨달았어요. 그런데 깨닫고 교제를 나오지 않는다면 그것은 좋은 간증이 될 수가 없겠죠. อย่างเช่นในการฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับก็คืออย่างเช่นมีพระวจนะข้อหนึ่งว่าให้เรานั้นอย่าขาดการประชุมหรือว่าขมักเขม้นในการสมัยธรรมนะครับแต่ว่าถึงคิดแบบนั้นก็ตามแต่ถ้าไม่มาเข้าสมัยธรรมนะครับก็ไม่เป็นพยานที่ดีอยู่ดีครับ 이 말씀을 듣는 가운데 복음을 전해야겠다. 나도 지금 지옥에 가고 있는 내 사랑하는 가족에게 그리고 내 사랑하는 이웃에게 이 친구들에게 복음을 전해야겠다 깨달았는데 그렇게 전하겠다고 간증했는데 전하지 않는다면 그 간증이 얼마나 부끄럽겠어요? และเมื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้าแล้วนะครับก็เข้าใจแล้วว่าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐนะครับให้กับคนรอบข้างเพื่อนของเราหรือคนที่เรารู้จักหรือครอบครัวที่รักนะครับแต่ว่าถึงรู้แล้วก็ตามแต่ก็เป็นพยานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ประกาศข่าวประเสริฐนะครับและคำพยานนั้นเป็นคำพยานที่น่าละอายมากขนาดไหนครับ 그래서 말씀을 듣는 가운데요, 이 깨닫는 것은 간증의 한 부분일 수 있지만 아직 행하지 않았다면, 경험하지 않았다면, 체험하지 않았다면 이 완성된 간증은 될 수가 없어요. 이 부끄러운 간증이 될 수도 있는 겁니다. เมื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้าแล้วเข้าใจพระเจ้าของพระเจ้าแล้วนะครับสามารถที่จะนำไปเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพยานได้แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ 그래서요, 하나님은 이 말과 혀로만 사랑하지 말고 행함과 진실함으로 하자. 말로만 하는 것이 아니라 행함과 진실함으로 행할 것을 말씀하셨습니다. และในพระเจ้าของพระเจ้าก็ได้เขียนไว้นะครับว่าอย่ารักกันด้วยคำพูดเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้วยการกระทำและความจริงด้วยนะครับนั่นไม่ใช่เพียงแค่คำพูดนะแต่ว่ามีการกระทำด้วยนะครับ 그러니까요, 이 간증은 하나님이 주인공이 된 내 삶 속에 나타난 그 하나님을 증언하는 것이라고 말씀드릴 수 있습니다.
และสามารถที่จะพูดได้แบบนี้นะครับว่าคำพยานก็คือการที่พระเจ้านั้นได้ทำการงานหรือได้ปรากฏผ่านในชีวิตของเรานะครับและเรานั้นก็จะพูดถึงนั้นว่าการเป็นพยานว่าพระเจ้าได้ทำอะไรเพื่อเรานะครับ 예전에 한 목사님이요, 이런 간증을 하신 적이 있습니다. เมื่อก่อนเนี่ยมีเสียบ้านท่านหนึ่งนะครับได้เป็นพยานแบบนี้ไว้นะครับ 이 너무너무 교제를 가고 싶은데, 그런데 회사가 늦게 끝났대요. คืออยากจะไปสามัคคีธรรมเข้าร่วมสามัคคีธรรมมากเลยนะครับกับพี่น้องนะแต่ว่างานที่บริษัทเนี่ยเลิกดึกมากเลยนะครับ 이 밤 10시가 돼야지 끝나는 그런 회사였습니다. 너무 바쁜 회사였어요. ก็เป็นบริษัทที่ยุ่งมากเลยนะครับก็คือจะเลิกทีหนึ่งก็4 ทุ่มเลยนะครับ 그런데 하나님의 말씀을 듣는 가운데, 다짐을 했답니다. 나는 교제에 빠지지 않을 거다. และเมื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นพยานนะครับว่าฉันจะไม่ขาดการสามัคคีธรรมหรือในการฟังพระเจ้าพระเจ้าอีกต่อไปนะครับ 그리고 하나님께 기도를 했어요. และก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้านะครับ 그랬더니 갑자기 빨리 회사가 끝났을까요? และเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วงานที่บริษัทหรือว่าบริษัทเนี่ยให้เลิกงานเร็วไหมครับให้เลิกงานกัน 이 목사님이요? 이 목사님이 제가 무슨 일이 있어도 모임 장소를 꼭 가겠습니다. 하나님과 약속해요. 이렇게 약속을 한 거예요. และสิ่งที่บางอย่างอาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็ได้สัญญากับพระเจ้านะครับว่าไม่ว่าจะดึกมากขนาดไหนก็ตามนะครับก็จะไปเข้าร่วมสมาคมให้ได้นะครับ 그럴 때는 10시에 회사가 끝나고 모임 장소에 가니까 모두 다 모임이 끝나고 집에 들어가고 이 불이 꺼져 있는 모임 장소를 밖에서 쳐다보실 때도 있었답니다. และเมื่ออาจารย์ท่านนี้นะครับไปคือ4 ทุ่มกว่านะครับจะไปเข้าร่วมสมาคมเนี่ยบางทีไปนะครับพี่น้องทุกคนเนี่ยสมาคมเสร็จแล้วก็คือกลับบ้านกันหมดแล้วนะบางทีเนี่ยก็ปิดไฟกันหมดแล้วก็แค่ยืนดูหน้าคริสตจักรนะครับก็กลับไปก็มี 하나님께 약속한 것이니까 이 하나님께 기도한 것이니까 그것을 행동으로 옮긴 거예요. เพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้สัญญาไว้กับพระเจ้าและที่ถามจากพระเจ้านะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่จะมีการกระทำออกมานะครับ 또 어쩔 때는 이 교제를 갔는데 교제가 끝나고 형제 자매님들이 모임이 끝나고 우르르 모임 장소에서 나오더랍니다. 오고 있는데 그들하고 이렇게 눈이 딱 마주친 거죠. คือบางครั้งนะครับก็คือจะไปเลิกงานแล้วจะไปสมาคมนะบางครั้งเนี่ยก็คือพี่น้องเนี่ยกำลังสมาคมกันเสร็จพอดีนะกำลังเดินออกมากันนะคือแต่ว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะไปนะครับก็คือมีการสบตานี่คือระหว่างกันไประหว่างกันกลับนะครับสบตากันนะครับ 형제님 모임 다 끝났는데 이제 오세요? 아유, 다 끝났어요. แล้วบอกว่าสมาคมเสร็จแล้วทำไมถึงเพิ่งมาตอนนี้ 이 모임이 끝난 모임 장소를 보면서 하나님께 또 기도하게 되셨답니다. และเมื่อได้เห็นหน้าสถานที่สมาคมหรือว่าได้เห็นพี่น้องสมาคมนะครับก็ได้มีการอธิษฐานกับพระเจ้ามากขึ้นอีกนะครับ 하나님 모임이 다 끝나도 모든 사람들이 다 집에 돌아가도 하나님과 약속한 것처럼 저는 이 모임 장소에 왔습니다. ก็บอกว่าก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าอย่างที่ได้สัญญาไว้กับพระเจ้าถึงแม้ว่าพี่น้องได้สมาคมกันเสร็จแล้วแต่ก็ยังที่สัญญากับพระเจ้าก็ยังมาสถานที่สมาคมแห่งนี้อยู่ 그런데 하나님, 저도 교제하고 싶습니다. แต่ว่าพระเจ้าฉันก็อยากจะเข้าร่วมสมาคมเหมือนกัน 교제할 수 있도록 도와주십시오. ขอพระเจ้าที่ทรงช่วยฉันโดยที่ฉันนั้นจะได้เข้าร่วมสมาคม 이렇게 기도를 했더니요. 이 และเมื่อ 하나님이 พระเจ้าแบบนี้นะครับ 일을 빨리 끝날 수 있는 그런 방법들을 하나씩 깨닫게 해주시더래요. และพระเจ้าก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นทีละอย่างนะครับที่สามารถที่จะไปเข้าร่วมสมาคมได้เร็วมากขึ้นนะครับ 그래서 교제를 10분, 20분, 30분 참여할 수 있게 되셨답니다. และก็เริ่มได้มีโอกาสเข้าร่วมสมาคมมากขึ้นเรื่อยๆ10 นาที 20 30 นาทีนะครับ 또 하나님이 지혜를 주셔서 어떤 날은 이 교제를 갔다가 그 일이 남은 것이 있다면 그것은 다음날 좀 일찍 출근해서 일을 할 수 있는, 끝낼 수 있는 지혜도 주셨대요. และพระเจ้าก็ได้ให้สติปัญญาแบบนี้ด้วยนะครับก็คือเพราะว่ามีโอกาสสมาคมด้วยกันเพียงเล็กน้อยก็ตามนะแต่วันหลังไปนะก็คือให้สติปัญญาที่จะไปทำงานเร็วมากขึ้นเพื่อที่จะเสร็จงานเร็วมากขึ้นแล้วก็มาเข้าร่วมสมาคมได้นะครับ 그래서 그 바쁜 회사에서도요, 모임을 다 참석할 수 있게 되셨답니다. และถึงแม้ว่าจะอยู่ในบริษัทที่มีงานเยอะมากหรือยุ่งมากนะครับก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมสมาคมได้ครับ
이 목사님의 간증이죠. 자신의 기도와 삶 속에서 도와주셔서 교제에 참석할 수 있도록 해주신 것, 바로 간증입니다. ก็เป็นคำพยานของอาจารย์ท่านนี้นะครับก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ช่วยและให้สติปัญญานะครับในการเข้าร่วมสมัยธรรมนะครับ 근데 하나님께서는요, 우리에게 이러한 간증을 요구하신다는 거예요. แต่ว่าพระเจ้านะครับก็กำลังเรียกร้องการเป็นพยานแบบนี้กับต่อเราเหมือนกันนะครับ 누가복음 8장 45절입니다. ในพระธรรมลูกาและในพระกิตติคุณลูกานะครับบทที่8ข้อ45ครับ 누가복음 8장 45절입니다. ในพระกิตติคุณลูกาบทที่8ข้อ45ครับ 예수께서 가라사대 내게 손을 댄 자가 누구냐? พระเยซูตรัสถามว่าใครแตะต้องเรา 이 누가복음 8장에는요, 이 혈루증을 앓던 여인의 이야기가 기록되어 있습니다. และในพระกิตติคุณลูกาบทที่8นะครับก็จะมีเรื่องราวของหญิงที่ตกเลือดนะครับมาปรากฏอยู่นะครับ 그녀는 병이 낫고 싶어서 이 수없이 많은 사람들에게 둘러싸인 예수님, 그 예수님을 옷자락을 힘겹게 만지고 이 12년 동안 앓던 그 혈류병에서 이 고침을 받게 됩니다. และหญิงคนนี้นะครับเป็นคนที่เป็นโรคนี้นะครับจะป่วยมานานเป็น10 ปีแล้วนะครับในท่ามกลางที่มีคนฝูงชนล้อมกับพระเยซูอยู่นะครับเพียงแค่มือสอดเข้าไปนะครับแต่ชายฉลองของพระเยซูแล้วก็หายจากโรคเลยนะครับ 자, 예수님을 혈루증을 앓던 여자가 예수님의 옷을 탁 잡았어요. แล้วหญิงคนนี้ที่เป็นโรคนะครับที่เจ็บป่วยนะครับก็ได้แตะชายฉลองของพระเยซูนะครับ 예수님이 말씀하십니다. 내게 손을 댄 자가 누구냐? และพระเยซูก็พูดขึ้นมานะครับว่าใครเป็นคนแตะต้องเราเนี่ย 여러분 생각은 어때요? 왜 예수님이 왜 물어보셨을까요? ในความคิดของเราทุกคนเป็นอย่างไรครับทำไมพระเยซูถึงถามนะครับ 우리 드림자매님, 예수님이 모르셨을까요? พี่น้องดีนครับคิดว่าพระเยซูไม่รู้เลยครับ 알아요. รู้นะครับ 예수님은 이 세상을 창조하신 하나님, 그 하나님이시잖아요. เพราะว่าพระเยซูคือทรงเป็นพระเจ้าเองผู้ทรงเนรมิตจักรวาลและโลกนี้ใช่ไหมครับ 예수님은 그 혈루병을 앓던 여자가 예수님의 옷자락을 잡은 것을 다 알고 계셨습니다. และพระเยซูรู้อยู่แล้วนะครับว่าคนที่มาแต่ต้องใจฉลองของพระเยซูนั้นคือใครนะครับพระเยซูรู้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ 예수님은 모른 척 할 수도 있었지만 그 많은 사람들 앞에서 간증할 것을 요구하신 거예요. 내 옷을 만진 자가 누구냐? คือจริงๆพระเยซูสามารถที่จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ทำเป็นไม่รู้นะครับแต่ว่าพระเยซูก็พูดขึ้นมานะครับว่าใครแตะต้องเรานะครับ 그랬더니 이 말씀에 보니까요. 그 손을 댄 이유를 그 많은 사람들 앞에서요. 간증하는 겁니다. และในฝูงชนหรือผู้คนมากมายนะครับก็จะต้องออกมาเป็นพยานเลยนะครับ 제가 읽어드리겠습니다. อาจารย์จะให้นะครับ 자, 여기 화면 보세요. ดูบนจอนะครับ 그 손댄 연고와 곧 나은 것을 모든 사람 앞에서 고안이 증언했습니다. ทูลพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่านางแตะต้องพระองค์เพราะสาเหตุอะไรและหายโรคได้นะครับ 무엇을 증언했어요? ได้เป็นได้พูดคำพยานอะไรครับ 하나님이 하신 일을 증언했어요. และได้เป็นพยานในการงานของพระเจ้าที่ได้ทำนะครับ 하나님은 이렇게 간증을 요구하시는 겁니다. และพระเจ้ากำลังเรียกร้องให้มีคำพยานแบบนี้อยู่นะครับ 또 마가복음 5장 18절입니다. และในพระกิตติคุณนะครับมาระโกนะครับบทที่5ข้อ10 마가복음 5장 18절을 제가 읽어드립니다. เดี๋ยวอาจารย์จะให้ก่อนนะครับในพระกิตติคุณมาระโกนะครับบทที่5ข้อ18นะครับ 예수께서 배에 오르실 때에 귀신 들렸던 사람이 함께 있기를 간구하였으나 ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จลงเรือคนที่เคยจบผีสิงอ้อนวอนขอติดตามพระองค์ไปด้วย 이 한 귀신 들린 사람의 이야기가 나옵니다.
แล้วก็จะมีเรื่องราวของคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีผีสิงอยู่นะครับ 이 사람은요, 이 마귀에게 사로잡혀서 고통 가운데 살아가고 있었습니다. และคนนี้เนี่ยกำลังถูกมารนะครับผูกมัดไว้อยู่นะครับและกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความทุกข์ทรมานอยู่ครับ 우리도 구원받기 전에는요, 이 마귀의 다스림 안에서, 마귀가 다스리는 세상 안에서 우리도 살고 있었죠. และเราก็เหมือนกันนะครับก่อนที่จะได้รับความรอดนะครับอยู่ในการครอบครองหรือการผูกมัดของมารซาตานอยู่นะครับ 그런데 어느 날 예수님께서 그 귀신 들린 사람을 만나 주시고, 그리고 귀신을 내쫓아 주십니다. และวันหนึ่งนะครับพระเยซูก็ได้พบกับคนที่ถูกผีสิงอยู่นะครับแล้วก็ขับผีออกไปให้นะครับ 그러니까 예수님한테 감사하겠어요? 감사하지 않겠어요? และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยจะขอบคุณพระเยซูไหมครับหรือไม่ขอบคุณครับ 예수님이랑 같이 있고 싶겠어요? 예수님으로부터 떨어져 있고 싶겠어요? และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยอยากจะอยู่กับพระเยซูหรือว่าอยากจะทิ้งห่างหรือว่าตีตัวออกห่างจากพระเยซูครับ 그래서 예수님 같이 있고 싶습니다. 저는 예수님과 함께 있고 싶습니다라고 강구하는 거예요. และก็ขอแบบนี้นะครับว่าก็คืออยากจะอยู่กับพระเยซูนะครับและติดตามพระเยซูไปด้วยนะครับ 그런데 예수님께서는 그가 가족과 사람들 앞에서 그가 겪은 일, 그 귀신으로부터 해방된 것, 구원된 일을 가서 간증할 것을 명하십니다. แต่ว่าพระเยซูเนี่ยได้สั่งให้คนนี้เนี่ยไปเป็นพยานนะครับถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำงานในชีวิตของเขานะครับที่เขานั้นได้ถูกได้รับการปลดปล่อยนะครับจากการครอบงำหรือการถูกผีสิงอยู่นะครับ 19절입니다. ในข้อ 19 ครับ 19절. ข้อ 19 ครับ 제가 오렌지색으로 이 표시해 놓은 부분을 같이 읽겠습니다. ครับในตัวหนังสือที่อาจารย์ทำเครื่องหมายไว้นะครับจะอ่านด้วยกันนะครับ 돌아가 주께서 내게 จงไป 어떤 หาพวกพ้องของท่านที่บ้านและ 너를 พวก 불쌍히 สิ่งที่องค์เขาเป็น 여기실 เจ้า 내 ทรง 친족에게 ทำแก่ท่าน 하라. ว่ามากเพียงไรและเล่าถึงพระเมตตาที่พระองค์ทรงสำแดงแก่ท่าน 내 친족에게 어떻게 하라고요? 고하라. บอกว่าจงไปหาพวกพ้องของท่านนะครับ 이 뭐예요? 이 간증하라는 거죠? นั่นคืออะไรนั่นคือการที่กำลังจะบอกว่าให้เป็นพยานนะครับ 바로 하나님을 나를 구원하여 주신 그 하나님을 증거하라, 증언하라 하는 겁니다. นั่นคือกำลังพูดอยู่ว่าให้เป็นพยานหรือพูดคำพยานนะครับสิ่งที่พระเจ้านั้นได้ทำงานนะครับ 20절입니다. 제가 읽어드립니다. ครับในข้อ 20 นะครับอาจารย์ให้นะครับ 그가 가서 예수께서 자기에게 어떻게 큰 일 행하신 것을 데가블리에 전파하니 모든 사람이 기이 여기더라. คนนั้นจึงทูลลาแล้วเริ่มประกาศในแคว้นทศบุรีถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงทำเพื่อเขาและคนทั้งหลายก็ประหลาดใจ 그 사람은요, 이 데가볼리에 있는 모든 사람에게 이 예수님을 전파했습니다. และคนนั้นเนี่ยก็ได้ประกาศเรื่องของพระเยซูเนี่ยในแคว้นทศบุรีนะครับ 이렇듯 간증은 바로 하나님께서 하신 일을 증거하는 일입니다. การเป็นพยานก็คือการเป็นพยานถึงการงานของพระเจ้าหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำนะครับ 내 삶 속에 어떻게 하나님을 만났었는지, ได้รู้จักพระเจ้าอย่างไรในชีวิตของฉัน 내 삶 속에 어떻게 하나님과 동행하고 있는지, กำลังดำเนินอย่างไรอยู่กับพระเจ้าในชีวิต 그 증거를 통해서 우리 이 교제 가운데 함께 사귀는 거예요. และในคำพยานนั้นนะครับเราก็จะมีความก็มาสามัคคีธรรมด้วยกันและมีความสัมพันธ์กันนะครับ 우리가 교제 가운데 하나님을 증거하는 일로 함께 교제할 때 이 많은 사람들이요, 더 거듭나는 일들을, 구원받는 일들을 우리는 보게 되는 것입니다. และเมื่อเราสามัคคีธรรมด้วยกันนะครับและเป็นพยานให้ซึ่งกันและกันนะครับเราก็จะเห็นหลายคนที่บังเกิดใหม่ขึ้นนะครับ 여러분, 간증은 크게 두 가지로 나눌 수가 있습니다. ก็การเป็นพยานนะครับสามารถที่จะแบ่งได้เป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะครับ 첫 번째는 구원 간증이며 이 두 번째는 생활 간증이에요. และข้อหนึ่งนะครับคือคำพยานแห่งในความรอดนะครับคำพยานที่2คือคำพยานในการดำเนินชีวิตนะครับ 이 구원 간증은 무엇입니까?
내가 하나님과 상관없이 살다가 죄 가운데 살다가 주님을 만나서 어떻게 구원받게 됐는지, 내가 어떻게 죄에서 구원받아 천국에 가게 됐는지 그것을 간증하는 것, 구원 간증이죠. คำพยานในความรอดก็คือเป็นแบบนี้นะครับว่าเราได้รู้จักพระเจ้าอย่างไรหรือว่าได้บังเกิดใหม่หรือว่าได้รับชีวิตนิรันดร์อย่างไรอย่างเช่นนะครับก็คือเรานั้นได้รับการไถ่บาปอย่างไรนะครับ 여러분, 이 사랑하는 사람이 생겼는데 이 사랑하는 남자가 나한테는 사랑해라고 말하면서 다른 친구들한테는 비밀로 하는 거예요. ก็คือมีคนที่รักกันนะครับก็คือบอกว่ามีการสารภาพรักกันนะครับ แต่ก็ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อจะไม่บอกคนอื่นให้รู้นะครับ 나한테는 사랑해라고 말하면서 친구들한테도 얘기 안 하고 가족들한테도 얘기 안 하고 다 비밀로 하는 겁니다. คือปิดทุกสิ่งไว้เป็นความลับนะครับบอกให้รักฉันนะครับแต่ว่าปิดบางสิ่งนั้นจากทั้งครอบครัวและก็เพื่อนฝูงนะครับ 이번에 그 가족의 이 어머니 생신인데 가서 인사 좀 하면 어떨까 그랬더니 안 돼, 비밀이야. 얘기할 수 없어. 너는 비밀이야. 계속 이 비밀로 한다면 이게 이상해요, 안 이상해요? คือแปลกนะถ้าเกิดว่าจะพาไปก็คืออยากจะไปแนะนำพ่อแม่อย่างเงี้ยก็คืออยากจะไปทักทายพ่อแม่หรือว่าเยี่ยมเยียนพ่อแม่คือบอกเธอเนี่ยเป็นความลับไปไม่ได้เนี่ยแปลกไหมครับบอกไม่แปลกครับ 너는 너무 소중해서 비밀이어서 아무한테도 말할 수가 없어 하고 모든 사람에게 말하지 않는다면 이상해요, 안 이상해요? แปลกไหมถ้าเกิดบอกว่าเพราะว่าเธอนั้นเป็นความลับไม่สามารถที่จะบอกได้กับใครนะคือปิดไว้แบบนั้นนะครับแปลกไหมครับบอกไม่แปลกครับ 정상인가요? หรือว่าป 이상해요, ก 안 ติ 이상해요? แปลกไหมครับหรือไม่แปลกครับ 이상하죠? แปลกใช่ไหมครับ 이 사랑한다면 그것을요, 정말로 결혼할 사이고 사랑하는 사이라면 그것을 다른 사람들에게도 알릴 거예요. และถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รักจริงแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะแต่งงานกันนะครับก็คงจะบอกความสัมพันธ์นั้นให้กับผู้อื่นนะครับดู 로마서 10장 10절입니다. ในในพระธรรมโรมนะครับบทที่10ข้อ10ครับ 자, 로마서 10장 10절 같이 읽겠습니다. โรมบทที่10ข้อ10นะครับด้วยกันครับ 사람이 마음으로 믿어 의에 เพ 이르고 ราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้าเราได้กลับดีกับ 로마서 10장 เพราะว่า 10절 การที่เชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด 내가 참으로 거듭났다면 내가 거듭난 것을 다른 사람들에게 시인할 수 있어야 돼요. แต่ถ้าเกิดว่าฉันเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วจริงๆนะก็สามารถที่จะต้องพูดเรื่องการบังเกิดใหม่นี้ให้กับผู้อื่นได้ครับ 그리고 형제 자매님들은 교회는 그 간증을 듣고 정말로 거듭난 사람이구나, 형제구나, 자매구나 하는 것을 알 수가 있는 겁니다. และเมื่อพี่น้องที่จัดงานได้ฟังพยานของเราแล้วนะครับก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าพี่น้องคนนี้เป็นคนที่บังเกิดมาได้จริงๆนี่เองนะครับ 여러분들, 근데 이 간증은요, 말로 끝나면 안 돼요. ครับแต่ว่าเราจะจบคำพยานนี้ด้วยคำพูดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ 이 당신을 사랑한다라고 말하고 행동이 없다면 이상하지 않겠어요? ถ้าเกิดบอกว่าผมรักคุณหรือว่าฉันรักเธอแต่ว่าถ้าเกิดไม่คือมีเพียงแค่คำพูดแต่ถ้าเกิดไม่มีการกระทำเนี่ยจะไม่แปลกกันเลยครับ 나를 사랑한다고 하면서 전화도 한 번 안 해. บอกว่ารักฉันแต่ว่าไม่เคยโทรหาฉันแม้แต่ครั้งเดียวเลย 문자도 한 번 안 보내줘요. 이 라인도 한 번 안 보내주고. ไม่เคยส่งข้อความให้ไม่เคยส่งไลน์ให้เลย 그리고 나하고는 밥도 안 먹는데 이 다른 사람하고는 자꾸 밥 먹으러 다녀요. คือไม่ยอมกินข้าวกับฉันเลยแต่ว่าไปกินข้าวกับคนเนี่ยบ่อยมาก 이 만나기도 싫어하고 문자하기도 싫어하고 전화하기도 싫어한다면 그 말이 진짜예요, 가짜예요? และถ้าเกิดว่าไม่อยากกินข้าวด้วยไม่อยากพบเจอด้วยไม่อยากโทรคุยหรือไม่อยากส่งข้อความคือไม่อยากโทรคุยกันเลยเนี่ยคือคำพูดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกครับ 잘 모르겠어요. เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมครับ 잘 알아야 돼요. 이 말만 하고 행동이 없는 거는 거짓말이잖아요. และถ้าเกิดว่ามีคำพูดแล้วไม่มีการกระทำก็คือการโกหกนะครับ 우리의 삶의 고백, 우리의 증언이 하나님 사랑합니다. 난 하나님의 자녀가 되었다면 그 고백이 삶 속에서 나타나야 되는 거예요.
และถ้าเกิดเราสารภาพนะครับว่าพระเจ้าฉันรักพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องปรากฏนะครับผ่านทางชีวิตของเราเป็นการกระทำออกมานะครับ 이 하나님의 말씀을 가까이 하고 이 교제에 참석하고 또 봉사하고 전도하는 것, 그 모습이 삶 속에서 나타나게 됩니다. และในการฟังพระเจ้าของพระเจ้าในการสามีธรรมนะครับในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะปรากฏในชีวิตของเราครับ 여러분, 세상은 그리스도인들에게 이 그리스도를 부인하라고 그리스도인인 티를 내지 말라고 우리를 강요하죠. ทุกครับก็คือ 그리스도인인 모습이 나타나지 않기를 세상은 우리에게 바랍니다. คือโลกเนี่ยต้องการให้เรานะครับที่จะไม่แสดงว่าให้แสดงออกมานะครับว่าเรานั้นคือคริสเตียนนะครับ 그런 세상 속에서 우리가 그리스도인이라는 것을 고백하는 것, 증거하는 것은 정말로 중요한 일이라고 할 수 있어요. และสามารถที่จะพูดได้นะครับการเป็นพยานเป็นในโลกนี้นะในท่ามกลางโลกนี้นะครับว่าเราเป็นคริสเตียนนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ 그리고 우리는 이 간증을 통해서요, 형제 자매를 안다고 했죠. และได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าผ่านการพยานนั้นเราก็จะรู้จักพี่น้องซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ 이 정확한 간증이 없으면 이 드림 씨 이렇게 누구누구 씨 이렇게 부르잖아요. และถ้าเกิดว่ามีคำพยานที่ชัดเจนก็จะเรียกว่าคุณดีมคุณใช่ไหมครับ 누구누구 학생 또 누구누구 선생님 이렇게 부르는 겁니다. และก็จะเรียกว่าครูแล้วก็ชื่อนะครับแล้วก็แบบนักเรียนคนนี้นักเรียนนะ 그런데 정말로 하나님의 자녀가 됐다는 정확한 구원 간증을 할 때 우리는 형제님 또 자매님이라고 부를 수 있게 되는 거예요. และเมื่อมีคำพยานที่ชัดเจนก็สามารถที่จะเรียกได้อย่างชัดเจนแล้วพี่น้องนะครับ 이 정확히 구원받은 사람들은요, 구원받고 나면 죄, 그리고 예수님의 피, 십자가 이런 말들이요, 입에서 자연스럽게 나오게 됩니다. และคนที่ได้รับความรอดหรือบังเกิดมาแล้วอย่างเช่นความบาปหรือว่าพระเยซูแบบนี้หรือว่าความรอดเหล่านี้คือจะออกมาจากปากของเราด้วยคือธรรมชาติเลยนะครับ 그리고 가장 사랑하는 사람들, 내 친족에게 구하라, 와 보라 하는 것처럼요, 가장 사랑하는 사람들에게 달려가서 이 복음을 전하는 거예요. 같이 들어보자 하는 겁니다. และอย่างเช่นเดียวกันได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์นะครับว่าลองมาดูสินะครับก็คืออย่างเช่นเดียวกันนะครับก็จะไปเชิญเราจะดูคนอื่นเช่นกันแล้วลองมาฟังเขาชนะดูเนี่ย 이 두 번째는 생활 간증입니다. และที่สองนั้นการคำพยานในการดำเนินชีวิตครับ 이 생활 간증은요, 내 삶 속에서 말씀대로 살아가려고 노력하고 말씀대로 살아가면서 경험하게 되는 하나님을 말합니다. นั่นคือเป็นสิ่งที่เรานั้นพยายามที่จะดำเนินชีวิตในความเชื่อนะครับ 이 구원받기 전에는 내 땀짜이, 내 마음을 따라서 내 생각대로 그렇게 살았어요. ก่อนที่จะได้ความรอดนะครับเราก็ดำเนินชีวิตตามจิตใจของตัวเองนะครับ 그런데 구원받은 다음은 하나님의 말씀을 따라 하나님의 뜻대로 살아가는 겁니다. และหลังจากที่ได้ความรอดนะครับดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าโดยตามพระเจ้าของพระเจ้านะครับ 그리고 그 삶 속에 함께 하신 하나님을 간증하는 거예요. และการเป็นพยานถึงพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตนะครับ 요셉은 보디발 장군의 아내가 유혹할 때에 하나님 앞에서 나는 득주할 수 없다라고 고백했습니다. และในตอนที่โยเซฟเนี่ยมีนางโพติฟามาล่อลวงนะครับก็เป็นพยานแบบนี้ครับว่าฉันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะครับ 진짜 멋있게 간증했죠. 나는 하나님 앞에서 죄 지을 수 없습니다. 나는 하나님의 ดี 사람입니다. ใช่ไหมครับว่าฉันไม่สามารถที่จะทำบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าหรือต่อหน้าพระเจ้าได้นะครับ 그러니까 어떻게 됐어요? เมื่อเป็นแบบนั้นเมื่อทำแบบนั้นเป็นยังไงครับ 하나님 뜻대로 살아가려고 했더니 바로 감옥에 당장은 갔죠. เมื่อพยายามที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับทันทีนั้นก็ติดคุกเลยเนี่ย 하나님 뜻대로 살아가려니까 감옥 간 게 아니에요. 당장은 감옥 간 것 같은데, 그런데 결국은 그가 그 당시 가장 큰 나라 이집트의 총리가 되게 하셨잖아요. ในทันทีนั้นก็คือจริงๆแล้วถึงว่าไปติดคุกก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับในกระบวนการหลังนั้นนะครับภายหลังนั้นก็ได้เป็นผู้นำในแผ่นดินอียิปต์นะครับ 하나님 뜻대로 살아가려고 할 때요, 당장은 손해보는 것 같고, 당장은 잘 안 되는 것 같지만, 하나님 말씀대로 살아가면 반드시 승리합니다.
เมื่อจะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์พระเจ้านะครับเหมือนก็คือในต่อหน้านั้นก็จะเหมือนว่าขาดทุนหรือว่าจะไปได้ไม่ดีไม่ราบรื่นนะครับแต่ว่าสุดท้ายจริงๆแล้วแหละก็จะมีชัยชนะนะครับ 그래서 우리는요, 이 말씀대로 살아가는 당장은 손해보는 것 같지만 말씀대로 살아갈 때 하나님께서 나에게 어떤 기쁨을 주시는지 간증할 수 있는 거예요. และเราสามารถที่จะเป็นพยานได้นะครับในพระเจ้าพระเจ้าว่าเรานั้นมีความชื่นชมยินดีแบบไหนนะครับ 그리고 간증은요, 자기 자신에게 참 좋은 겁니다. และการเป็นคำพยานนะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองนะครับ 간증을 준비할 때, 주님이 나와 어떻게 같이 행하셨지라는 것을 생각하게 돼요. และเมื่อจะเป็นคำพยานหรือว่าเตรียมคำพยานนะครับก็จะทำให้คิดทบทวนนะครับว่าพระเยซูได้ทำอะไรในชีวิตของฉันนะครับ 정말 하나님이 내 삶 속에 같이 했다는 것을 더 알게 되고 그것을 형제 자매들에게 교회 앞에 고백할 수 있게 됩니다. และก็จะรู้ว่าพระเยซูได้อยู่ในชีวิตสำคัญขนาดไหนนะครับและสามารถที่จะสารภาพต่อหน้าคริสตจักรและพี่น้องทั้งหลายได้นะครับ 하나님께서 함께 해주신 것을 생각하니까요, 이 죄하고는 좀 더 멀어지게 되겠죠. และเมื่อเราเลือกได้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ในชีวิตเราอยู่ด้วยนะครับก็จะทำให้ตัวเองนั้นห่างไกลจากความบาปไปเรื่อยๆนะครับ 그리고 이 간증을 듣는 형제 자매들은요, 그렇구나 하고 이 감동을 느끼게 되고 또 기쁨과 교훈을 갖게 되는 거예요. และเมื่อพี่น้องได้ฟังคำพยานแล้วแบบนี้นี่เองก็จะทำให้พี่น้องนะครับได้ก็คือได้รับกำลังใจหรือว่าได้รับบทเรียนด้วยนะครับในคำพยานของเรานะครับและก็ได้ 진짜 하나님이 같이 하시는구나. พระเจ้าอยู่ด้วยจริงๆนี่เอง 간증을 들으니까 진짜 하나님이 일하고 계시는구나. เมื่อฟังพยานแล้วพระเจ้ากำลังทำงานอยู่จริงๆนี่เอง 하나님이 동일하시니까 나와도 함께 하시고 또 나를 돕고 계시구나. เพราะพระเจ้าทรงอยู่ด้วยนี่เองพระเจ้าอยู่กับฉันด้วย 힘을 얻게 됩니다. ก็จะได้รับกำลังนะครับ 그리고 믿지 않는 사람들에게는 하나님을 증거하고 믿을 수 있도록 하나님을 알도록 증거할 수 있죠. และสำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะก็สามารถที่จะเป็นพยานให้ได้ผู้ที่จะรู้จักพระเจ้าและเชื่อพระเจ้าได้นะครับ 마지막으로 간증의 순서를 잠깐 말씀드리겠습니다. และสุดท้ายแล้วก็จะเทศนาในเรื่องของลำดับนะครับการเป็นพยานนิดหน่อยนะครับ 이 첫 번째는 자신을คือแนะนำตัวเองนะครับ 자신을 소개할 때 나는 언제 구원받은 누구입니다. 나는 언제 구원받은 어디 교회, 어디에서 교제하는 누구입니다. 라고 자신이 어디 교회에 소속되어 있음을 그리고 교회에 소속되어 있음을 선언합니다. และสิ่งแรกคือการแนะนำตัวเองนะครับว่าฉันได้รับความรอดเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับและคริสตจักรที่ไหนและกำลังสมัยธรรมอยู่ที่คริสตจักรไหนนะครับ 소개를 하고 두 번째는 간증을 하는데 그 간증의 주인공은 하나님이시죠. 주인공이신 하나님이 함께 하시는 구원 간증 또는 생활 간증을 한 7분 정도 10분 안 되게 하는 것이 좋습니다. และในข้อที่2ก็คือลำดับต่อมานะครับอันที่2ก็คือการเป็นพยานนะครับอย่างเช่นคำพยานในความรอดหรือการใช้ชีวิตเนี่ยอย่างมากสุดเนี่ยก็ไม่เกิน10 นาทีก็จะดีนะครับ 네, 이 간증은 하나님을 증거하는 것을 잊지 말고 또 간증을 통해서 우리가 교회에 소속되어 있는 것을 밝힌다는 것을 잊지 말고 우리가 하나님 앞에서 또 교회 앞에 간증하였으면 좋겠습니다. ครับก็ขอให้เราจำไว้เสมอและก็ไม่ลืมนะครับว่าการเป็นพยานของเรานั้นคือเป็นพยานถึงพระเจ้านะครับและที่เรานั้นจะและพี่น้องจะรู้ด้วยว่าเรานั้นอยู่สมัยธรรมอยู่ที่คริสตจักรไหนนะครับก็ขอให้เรานั้นที่จะจำไว้เสมอนะครับ 오늘 말씀은 여기까지 하겠습니다. แบบพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ